เป็นกระดาษที่เท่มากเลยฮะขอบคุณครับเราดูชั้น3ชั้น4ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ลงมาเหลืออีก2ชั้นก็คือชั้น1ชั้น2ครับโดยที่ให้คุณเบียร์เริ่มจากกระดาษก่อนครับซึ่งมีความพิเศษมากจะบอกว่ามีความไซไฟก็ได้ให้เล่านิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกดีไซน์กระดาษแบบนี้ฮะกระดาษไลฟ์ใช่ไหมครับก็เป็นหลายๆเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับอย่างอันนี้ก็จะมีความไซไฟขึ้นมาแล้วก็ที่จุดเด่นของเขาก่อนเลยเนี่ยคือเรื่องของการ take long span ทาง structure นะครับคือจะเห็นว่าตัวเนี้ยจะจอดรถได้ทั้งหมด6คันแต่จะเห็นว่าจะทำเส้นไฟไว้เนี่ยไว้4คันไว้สำหรับรถที่ใหญ่หน่อยส่วนอีกคันนึงก็คือไว้สำหรับรถที่เล็กหน่อยนะครับชุดโครงสร้างจะถูกออกแบบมาให้เป็น long span เลยแน่นอนสิ่งที่ตามมาต่อกันเลยคือประตูฮอร์แมนจากเยอรมันนะครับเป็นฮอร์แมนที่สั่งผลิตขึ้นมานี่คือสั่งพิเศษเลยใช่เพื่อให้เทคลองสแปนแบบนี้นะครับแบบรถพาโนนี้ใช่เป็นพาโนรามายาวๆออกไปก็เป็นชัตเตอร์ดอร์นะครับไอเดียวกันเนี่ยตรงนี้ก็ใช้รองรับกิจกรรมอื่นๆได้อีกเหมือนกันคือก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้สำหรับจอดรถอย่างเดียวอาจจะเป็นการจัดปาร์ตี้กิจกรรมเอาท์ดอร์หรือมันอาจจะกลายเป็นพอปิดชัตเตอร์ดอร์ลงไปไม่มีรถจอดเนี่ยก็อาจจะเป็นคลับเล็กๆปาร์ตี้เล็กๆที่เป็นคลับขึ้นมาก็ได้นะครับปาร์ตี้ขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราดีไซน์ต่อมาจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของ lighting นะครับlighting ของบ้านหลังเนี้ยจะมีระบบ home automation ซึ่งระบบ home automation น่ะก็เรื่องนึงเป็นหลังบ้านนะครับแต่ส่วนของระบบ lighting ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าเราทำหุ่นยนต์เราทำเป็นเทคนิคแสงสีเสียงในงานอีเวนต์อยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทในเครือที่ของเราเข้ามา incorporate เรื่องของ lighting ของทางบ้านนี้โดยเฉพาะอย่างโซนนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่า lighting scene ต่างๆเนี่ยมันจะพื้นนะครับรวมถึงข้างบนเนี่ยมันจะเป็นซีนเหมือนแบบซีนในคลับเลยซีนในไฟคอนเสิร์ตเลยแล้วก็สามารถซิงโครไนซ์กับโฮมออโตเมชันได้ด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราไล่ให้ดูนิดนึงก็คือด้านล่างนี้พื้นเป็น epoxy ใช่ไหมครับ epoxy ครับแล้วตรงนี้ก็คือเหมือนเราทำเป็นร่องไว้แล้วก็ซ่อนไฟเข้าไปใช่ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นตัวบาริซอที่ขึงไว้ใช่ครับข้างบนก็จะเป็นชุด LED ครับที่เป็น LED ซีนความละเอียดสูงครับจะเห็นว่าการซีนของเขามันไม่ใช่แค่ซีนแบบกระพริบแบบว่าเปิดกับปิดแต่มันมีการไล่เพราะงั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยความละเอียดสูงมันเหมือนเป็นจอเลยแล้วเวลาเราซีนเราไม่ใช่ซีนแบบเปิดปิดนี้นะครับเราใช้คลิปวิดีโอเข้าไปซีนขึ้นระบบการซีนแบบนี้เป็นระบบการซีนแบบไฟคอนเสิร์ตหรือว่าจอ LED ขนาดใหญ่อาจจะอย่างที่บอกแต่เรา develop โมดูลพวกนี้เองไงครับเราก็เอามาใช้ครับอย่างเมื่อกี้ก็คือเราก็จะมีการเปิดให้ดูด้วยนะครับว่าเวลามันสามารถเซตซีนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ครับซีนด้านหลังตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นที่เก็บของใช่เป็นตู้ทั้งหมดเลยเก็บของกาลาดเก็บงานระบบต่างๆรวมถึงพวก EV charger ใช่ที่อยู่ในส่วนนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณเบียร์พาเข้าไปอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าใช่ไหมใช่อันนี้คือ The Gate คือประตูทางเข้าบ้านครับโอเคครับคือเมื่อกี้จากที่จอดรถนะครับเราก็เดินผ่านเหมือนเป็นอุโมงค์ครับเสร็จแล้วก็จะมาเจอส่วนของโถงแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเปิดมาเจอพื้นที่นี้ซึ่งเป็นดับเบิลรูมแล้วก็ดูแกรนด์มากๆฮะเท่าที่ผมเห็นในส่วนของฟังก์ชันคร่าวๆครับก็จะมี pantry dining มี living นะครับแล้วก็มีบาร์อย่างนี้ด้วยครับแต่ให้คุณเบียร์เล่าตั้งแต่คอนเซปต์ก่อนเพราะว่ายังจำได้อยู่ว่าคุณเบียร์บอกว่าชั้นแรกจะเป็นเหมือนเป็นยุคกลางใช่ก็จริงๆมาจากยุคกลางเลยก็คือว่าภาพยนตร์ยุคกลางนะครับอย่างเงี้ยก็เกมออฟโทนคิงอาร์เธอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ในส่วนของยุคกลางคือยุคกลางมันจะอยู่ในช่วงแบบประมาณศตวรรษที่5 ถึง 15ที่จะส่งไปเรเนซองส์คือฟื้นฟูศิลปวิทยาการใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยในยุคของยุคกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นยุคน่าสนใจคือยุคเปลี่ยนผ่านคนสร้างปราสาทสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรเงี้ยด้วยวัสดุที่มันยังไม่ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมยังไม่มีเทคโนโลยีมีอะไรเงี้ยเป็นหินเป็นไม้ขนาดใหญ่ที่มันหนักมากๆอะไรเงี้ยครับอย่างตรงเนี้ยจริงคือ living room นั่นแหละแต่เป็น living room ที่มันสามารถใช้ได้ในหลากหลายวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับงานจัดเลี้ยงก็ได้หรือว่าจะใช้สำหรับเป็น living room ที่ในนั่งเล่นก็ได้จะเป็นแบบ chef table มาโอมากาเสะก็ได้แต่โต๊ะตัวนี้จริงๆที่น่าสนใจคือมันมาจากโต๊ะอัศวินในยุคกลางที่แบบว่า The Last Supper นึกออกไหมฮะที่แบบว่านั่งกันแล้วก็แบบวันนี้มันได้ถึง16ที่นั่ง
และที่สำคัญคือโต๊ะตัวนี้มันสามารถทรานส์ฟอร์มได้ด้วยแกจะเห็นว่ามันมีเมคานิกอยู่ให้มันเป็นแบบเป็นโต๊ะวงกลมแล้วมีรูตรงกลางช่องกลางเพื่อให้แบบเชฟโอมากาเสะหรือเชฟเทเบิลสามารถเข้าไปทำแล้วก็แจกอาหารได้จาก16ที่นั่งก็ขึ้นไปได้ถึง22ที่นั่งอย่างโต๊ะอี้เองก็ตามก็คัสตอมขึ้นมาหมดครับก็แรงบันดาลใจจากยุคกลางจากโต๊ะอัศวินนะครับรวมถึงพื้นที่ของตัว living room นี้ด้วยนะครับอย่างชันเดเรียอย่างเงี้ยก็จะเห็นมันจริงๆมันเป็นพระเอกเลยแหละคืออันนี้มันก็มาจากยุคกลางเหมือนกันอย่างพวกโบสถ์หรือวิหารต่างๆในยุคกลางนะครับลักษณะแบบต้นแรงบันดาลใจแท่งๆท่อๆแบบนี้ใช่เป็นท่อแต่นั้นเขาใช้เหล็กตีขึ้นมาใช่ไหมครับแต่อันนี้จะเป็นลักษณะของสแตนเลสทำทีละชิ้นแล้วก็ทำแฮนด์เมดเห็นว่าตัวแชนเดเลียตัวนี้มันมากกว่านั้นเนี่ยด้วยเรื่องของโครงสร้างด้วยครับตัวโครงสร้างเนี่ยมันถูกคิดขึ้นมาตั้งแต่โครงสร้างบ้านเลยนะครับภายใต้แชนเดเลียตัวนี้ภายใต้ความสวยงามตัวนี้ข้างในเนี่ยก็จะถูกเสริมเป็นเหมือนแบบว่าโครงสร้างเหล็กที่แบบเข้าไปยึดสไปเดอร์กันกับโครงสร้างหลักของอาคารครับแล้วก็คำนวณขึ้นมาด้วยวิศวกรรมอย่างดีแล้วล่ะว่าแบบสามารถที่จะประกอบประคองได้แล้วก็การขึ้นเชฟของมันอันนี้เราก็ต้องใช้พวกพาราเมตริกเจเนเรตฟอร์มขึ้นมาจากเส้นเดียวบิดโค้งแล้วก็อัลเลย์ปึ๊ดใช่ไหมครับแต่สร้างภาพมันง่ายแต่ตอนทำขึ้นมาจริงๆอันนี้ต้องผ่านการคำนวณแล้วก็ต้องขึ้นม็อกอัพอย่างเงี้ยขึ้น 3D Printing ด้วยครับมี 3D Printing นี่สามารถเปิดหลังคาขึ้นมาดูทีละชิ้นทีละองศาอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะได้ขึ้นมาทีละเส้นเพราะมันต้องแม่นยำจริงๆครับคือพอดูเงี้ยรู้สึกมันก็เหมือนง่ายๆขึ้นโครงดัดแต่มันไม่ใช่เพราะว่าแต่ละเส้นแล้วดูจริงๆมันไม่เท่ากันครับเหมือนเรเดียสไปไม่เท่ากันกระจายออกไปไม่เท่าด้วยไม่เท่ากันใช่เพราะมันมีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งอะไรเงี้ยเพื่อคุมล็อกซีลิ่งของตัวบอลลูมไว้จริงๆชิ้นงานนี้ก็เป็นชิ้นงานศิลปะเลยแหละซึ่งแชนเดเลียร์ตัวนี้ก็ทำโดยแอดอีทนะครับซึ่งไม่ใช่แค่แชนเดเลียร์อันนี้เท่านั้นโคมไฟพวกวอลแลมพวกอะไรเงี้ยหรือว่าโคมไฟสแตนด์ตั้งพื้นต่างๆที่คุณแกเห็นในบ้านหลังเนี้ย98%ดีกว่าก็ทำโดยแอดอีททั้งหมดเลยใช่แอดอีทกับเราเนี่ยทำงานร่วมกันครับหรืออย่างตรงนี้ที่เราเห็น pantry นี้อันนี้ก็ แอดอีทเหมือนกันไหมครับใช่ครับนี่ก็แอดอีทเหมือนกันครับอย่าง pantry เนี้ยก็รองรับหลายลักษณะการใช้งานเช่นเดียวกันมันข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถเปิดพอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็น pantry มีซิงค์มีอ่างมีอะไรที่เป็นโปรแกรมของ pantry แต่ถ้าเกิดปิดปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็ใช้สำหรับนั่งทำงานนั่งคุยงานอะไรกันได้รวมถึงตัวโต๊ะสีดำด้วยที่เห็นเป็นหินแยกออกมาเนี่ยนี่ก็สไลด์เก็บเข้าไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานเก็บเข้าไปใต้ไอแลนด์เลยเข้าไปได้ครับโอ้ครับมันคือเรื่องของเทคโทนิกนั่นเองคุณเห็นบอกว่ามันอยู่ในซิตี้โฮมไหมครับใช่มัน 1,200 ตารางเมตรถามว่าพื้นที่เยอะไหมพื้นที่ไม่น้อยแต่ว่ามันเป็นพื้นที่แนวตั้งไงครับตั้งว่างั้นเนี่ยการใช้งานพื้นที่ของแต่ละที่เนี่ยมันต้องเหมือนสามารถ flexible ปรับเปลี่ยนไปได้ในหลากหลายรูปแบบต้องทำให้แต่ละชิ้นมันแปลงร่างได้เพราะฉะนั้นเทคโทนิกเนี่ยคือพวกเมคานิกต่างๆกลไกการเลื่อนการขยับต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะถูกซ่อนอยู่ในทุกๆชิ้นงานเช่นอันนี้ด้วยนี้ครับก็คืออันนี้เป็นแบ็คใช่ไหมครับแต่ทีมงานมันก็สามารถที่จะมันคือทีวีครับซึ่งพลิกกลับมา2ฝั่งได้ใช่เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยของบอลลูมเนี่ยมันถูกแบ่งด้วยทีวีนะครับคือฝั่งเนี้ยก็สามารถทานข้าวก็ดูได้ตรงนั้นก็หันมาดูได้แต่เดียวกัน living room ก็หมุนกลับไปดูได้ครับมันเป็น two face ครับอย่างโคมไฟด้านหลังที่เราเห็นอยู่ที่ติดเป็นแบบริทึมจังหวะกลมๆนี่ก็คือแอดอีทหมดเลยใช่ไหมครับใช่จะเป็น2ชิ้นนะจะมีชิ้นหลังที่เป็นคล้ายๆจานเหมือนเป็นจานรองแล้วก็มีชิ้นกลมที่อยู่สวมเข้าไปครับเรื่องนี้ก็เป็นแอดอีทเหมือนกันครับจริงๆก็อยากพูดถึงแบรนด์แอดอีทนิดนึงนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ทำไลท์ติ้งแต่ว่าเขาจะเน้นเป็นเรื่องของคัสตอมเมดแล้วก็เขาจะมีทีมไลท์ติ้งดีไซเนอร์รวมถึงทีมโปรดักต์ดีไซเนอร์ส่วนตัวของเขาเองเลยซึ่งเราสามารถที่จะไปปรึกษาได้แล้วก็ให้ดีไซน์ตัวส่วนของโคมต่างๆหรือแอ็กเซสซอรี่ต่างๆเนี่ยให้ตรงกับรูปแบบบ้านเราได้เลยซึ่งส่วนใหญ่ทาง Adเนี่ยเขาก็จะมีการรับงานพวกโรงแรมหรืออาจจะเป็น Public Space นะคะซึ่งอาจจะนิดลักษณะของโคมไฟที่มันพิเศษกว่าบ้านแต่ถามว่าเขาก็สามารถทำงานในรูปแบบที่เป็น Residential ได้เหมือนกันใช่ครับแล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยคือเขามีโรงงานของเขาเองแล้วก็ช่างก็เป็นช่างไทยเองด้วยนะครับใช่อย่างที่เราคุยกันว่าคือบ้านหลังนี้พอมีเรื่องของศิลปะหรืออาร์ตนำดังนั้นการที่เรามองหาแบรนด์ที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของศิลปะเหมือนกันนะครับถูกต้องคือเราดูคนเราดูโน้ตฮาวมากกว่าดูเรื่องของว่าแบรนด์อะไรด้วยซ้ำจะสังเกตเห็นว่า
ของหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ครับ คือต่อให้ดูผ่านๆก็เถอะก็จะรู้ได้เลยว่าต้องอาศัยการทำงานอย่างทุ่มเทอ่ะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการแบบ develop มันต้องทำงานร่วมกันค่อนข้างเยอะครับในส่วนของแบรนด์ ATEX เนี่ยนะครับจริงๆเขาก็สามารถจะทำดีไซน์ได้หลากหลายรูปแบบเลยอย่างผมเองเคยไปถ่ายบ้านเด็กจิ๋วหลังนั้นเองก็เป็น ATEX ทำเหมือนกันนะครับก็สามารถจะเข้าไปที่โชว์รูมเขาได้นะครับก็จะมีที่ลาดพร้าว60ทองหล่อ23แล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับตอนนี้เราเดินมาบริเวณส่วนของสระว่ายน้ำนะครับตอนถ่ายทำเราปิดน้ำตกครับผมเพราะว่าเรื่องของเสียงนะครับแต่เมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้ปิดอ่ะผมว่าตรงนี้มันอิมแพคเหมือนกันนะฮะเพราะคือเสียงมันทำงานเยอะมากแล้วก็เหมือนเป็นม่านน้ำตกลงมาแบบชัดเจนเลยครับแล้วก็ดีไซน์ของสระเองก็พิเศษฮะไม่เคยเห็นการดีไซน์แบบนี้เหมือนกันมันจะมีเคิร์ฟโค้งลงไปแบบนี้นะครับจริงๆก็สระว่ายน้ำตรงนี้มันก็มีความสำคัญต่อสเปซมากๆเหมือนกันเราต้องการให้เฟสด้านนึงของบอลลูนตรงนี้มันเป็นม่านน้ำตกทั้งหมดนะครับทีเนี้ยภาพยนตร์อีกเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นฟิลเหมือนแฟนตาซีนิดนึงครับจริงๆมันมีหนังอยู่เรื่องนึงที่ลึกนานแล้วเหมือนกันชื่อ What Dreams May Come โรบินวิลเลียมโรบินวิลเลียมใช่พอเข้าไปพูดภาพสีน้ำอะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละมันเป็นซีนที่เราเป็นต้นแรงบันดาลใจสำหรับโซนนี้นะครับเพราะหน้าโซนนี้มันจะมีความแบบแฟนตาซีแล้วก็อย่างสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นสระที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าบีชพูลเหมือนทำให้คล้ายๆกับไปเดินชายหาดเราใช้หินขัดนะฮะแต่ว่าจะสังเกตว่าไอตัวเท็กเจอร์ข้างในหินขัดเนี่ยเราจะใช้เหมือนบลูมาร์เบิลใช่ไหมฮะเพื่อเอฟเฟกต์กับแสงต่างๆเนี่ยแล้วก็เคิร์ฟสโลปต่างๆเนี่ยก็จะถูกดีไซน์เนี่ยเวลาคนเดินลงไปใช่ไหมครับมันจะไม่ใช่แบบโดดลงไปเลยอย่างงี้ไม่ใช่มันก็จะค่อยๆเดินแล้วก็เหมือนเดินชายหาดครับแล้วก็จะมีซังเคนนี้ก็ใช้สำหรับแบบจัดกิจกรรมที่หลากหลายครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนมีกระเช้าสวนลอยฟ้าตรงนี้ซึ่งจริงๆมันเป็นน้ำไหลลงมาครับถ้าเป็นเราเปิดน้ำตกก็จะเป็นตัวที่ปล่อยน้ำลงมาด้วยครับจริงๆด้วยความที่วอลลุ่มตรงนี้มันสูงผมว่าหลายๆอย่างมันก็เลยอิมแพคด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนมองเข้าไปเป็นสกายไลท์เหมือนกันใช่สกายไลท์ซึ่งเชื่อมโยงกับตัวการ์ดเฮาส์ชั้น3ครับแล้วก็จริงๆไลท์ติ้งทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็ซีนได้หมดครับซีนเปลี่ยนสีซีนไล่แพทเทิร์นอะไรเงี้ยครับได้หมดก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้มันกลายเป็นปาร์ตี้สเปซพอเปิดประตูออกหมดเนี่ยนะครับก็เชื่อมโยงพื้นที่พวกนี้เข้าหากันโดยทั้งหมดเลยครับอันนี้ถามเรื่องการก่อสร้างในการที่ทำเคิร์ฟแบบนี้ได้เนี่ยวิธีการก่อสร้างมันเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะลงไอตัวหินขัดก็ต้องทำตั้งแต่พื้นฐานรากขึ้นมาเลยครับแล้วก็ก่อขึ้นมาเลยแล้วก็จริงๆที่ยากคือก่อแล้วต้องมาพอกเนี่ยคือการพอกเนี่ยเป็นคุณลักษณะจำเพาะเลยแหละเพราะว่าต้องพอกขึ้นมาเป็นเชฟนี้ครับเหมือนปั้นปูนค่อยๆปั้นปูนใช่ก่อนที่จะลงผิวเทอร์โซ่ครับแต่ว่าอันนี้ผมชอบนะผมก็ไม่เคยเห็นเทอร์โซ่ที่มันมีแบบเนี่ยประกายฟ้าๆอย่างเงี้ยมันดูพิเศษจะบอกว่าเหมือนเป็นฟิลงานพวกชามเซรามิกบลูแอนด์ไวท์อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะใช่คือเชื่อมโยงข้างในเนี่ยจานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพอร์ชเลนแล้วก็จะเป็นผิวโบนไชน่าทั้งหมดโบนไชน่าคือเป็นเซรามิกที่ใช้กระดูกวัวผสมเพราะงั้นถ้าส่องแสงไฟไปเนี่ยมันจะเหมือนเห็นเงาโปร่งแสงแล้วก็มีความเบาเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันกับพอร์ชเลนแต่เรามาใช้กับเทอร์โซ่อย่างเงี้ยในการหาพวกแบบว่าองค์ประกอบอิเลเมนต์อะไรที่จะเป็นส่วนผสมในการผสมตัวเทอร์โซ่ก่อนที่จะมาเข้ามาฉาบสำหรับเราก็มองว่ามันคืองานศิลปะชิ้นนึงจริงๆทุกจุดก็ต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าก็เป็นอาร์ตเกือบหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจากนี้ให้คุณเบียร์พาไปดูชั้น2ต่อนะครับว้าวเลยฮะตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะครับแล้วก็เราเข้ามาในพื้นที่ส่วนของ Master Bedroom ใช่แต่ว่าส่วนแรกที่เจอก็จะเป็นพื้นที่ Walk-in Closet ใช่ครับชั้น1ชั้น2มาพอชั้น2มาปุ๊บเนี่ยก็จะแฟนตาซีนิดนึงแล้วก็เป็นไซไฟครึ่งนึงแหละเรียกว่าครึ่งนึงเนี่ยไซไฟนะครับตั้งแต่โถงเมื่อกี้ใช่ในโถงเมื่อกี้พอขึ้นมาที่โถงปุ๊บเนี่ยแจกด้านซ้ายนี่เรามาด้านหน้าก่อนเห็นว่า
เปิดมาปุ๊บเนี่ยอันนี้คือเป็นวิธีการ manage space ละคือเรากั้นเลยพอกั้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้แพ็คทั้งแพ็คเนี้ยมันจริงๆมันคือห้องนอนถูกไหมฮะครับแต่ในพฤติกรรมของคนยุคสมัยใหม่ๆอ่ะความหมายห้องนอนก็ถูกเปลี่ยนไปอีกบางคนก็ใช้ชีวิตในห้องนอนตั้งแต่แบบเช้ายันค่ำเลยทำงานก็ทำงานในห้องนอนแล้วก็แต่งตัวห้องน้ำอะไรเงี้ยเนี่ยห้องต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเขาใช้งานมากกว่าห้องที่เป็นห้องทำงานสมมติว่ามีห้องทำงานใช้ห้องทำงานจริงๆน้อยโต๊ะทำงานจริงๆได้ไปใช้น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เราให้ความสำคัญมากจริงเป็นหัวใจของบ้านครึ่งนึงห้องนอนเนี่ยเป็นห้องแต่งตัวห้องน้ำรวมกันไปเลยแล้วก็ลักษณะการวางอย่างมุมอันตรงนี้จะเรียกว่า walk-in closet ก็ได้แต่จริงๆมันคือเราก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆเชลฟ์แบบในช็อปมันเป็นลักษณะที่เรียกว่า storage and display จะโชว์ก็ได้จะใช้ก็ได้ครับก็ทำเป็นลักษณะที่เป็นแคปซูลนี่ก็เป็นหนังไซไฟเลย2001 Space Odyssey ครับเคยดูอยู่ครับ Metropolis อันนี้คือแบบยุคเก่าไปอีกเลยก็เป็นแคปซูลอวกาศอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ต้องบอกทุกคนว่ามันเป็นโถงยาวๆนะครับแต่ว่าก็มีการติดกระจกเข้าไปซึ่งอันนี้ก็ช่วยเรื่องการรับรู้ว่ามันดูลึกห้องดูกว้างมากขึ้นเยอะทีเดียวครับใช่ครับจริงๆทั้งโซนนี้เองและโซนห้องน้ำห้องน้ำก็จะเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแพ็คเลยในส่วนแรกเลยก็ walk-in closet นะครับก็จะเป็นทั้ง heat and her ทางซ้ายขวาก็คือมีทั้งแบบตู้ปิดตู้เปิดนะครับตรงนี้ก็สำคัญกันเพราะว่าเวลาเราในชีวิตจริงเราใช้ของบางอย่างมันเราไม่ได้แบบโชว์หมดได้มันรกของจริงเราซื้อมาไม่มีเวลาจัดด้วยเก็บด้วยซ้ำเพราะงั้นจะมีตู้ปิดที่เก็บหน้าบานปิดซะหน่อยแต่ถ้ามันมีบางอันที่เราใส่บ่อยๆของเราใส่บ่อยก็จะเป็นตู้เปิดที่หยิบได้ง่ายๆห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบรองบาร์ยาวเลยที่เป็นซิงค์ก็แบ่งที่เทลเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากๆมีสวิตชี่แล้วก็มีแบบเลนชาวเวอร์มีอะไรเงี้ยก็เป็นพื้นที่ห้องน้ำที่ค่อนข้างครบครับตอนนี้ก็เข้ามาในส่วนพักผ่อนของห้องนอนนะครับครับผมอย่างแรกนี่เดี๋ยวขอพูดถึงตัวไฟที่เป็นงาช้างก่อนนะครับเป็นของ Addis เหมือนกันใช่อันนี้ครับเหมือนแรงบันดาลใจเข้ามาจากแบบหนังภาพยนตร์จีนสมัยก่อนที่ใหม่ๆหน่อยก็อย่างฮีโร่อย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าเหมือนในวังในตำหนักราชวังฤดูร้อนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เอาแรงบันดาลใจต่างๆของนามาเข้ามาครับแล้วก็มีนิคเนมมันอยู่ถ้ำมังกรเราก็สมมุติว่าพูดคำนี้ขึ้นมาโอเคเราเข้ามาโอเคก็จะดูฟิลมันเป็นอย่างนั้นครับทีนี้จุดที่น่าสนใจเมื่อกี้คุยกันคุณเบียร์เขาบอกว่าจะมีฝ้าด้านบนกับพรมข้างล่างนะครับอันนี้คือเห็นบอกว่าสั่งทำจากต่างประเทศเลยใช่พรมสั่งทำมาจากอินเดียใหญ่มากใช่ก็คือกินพื้นที่ทั้งห้องตรงนี้เลยใช่เพราะนั้นสมมุติว่าที่มีคนถามว่าสไตล์อะไรนะอย่างเงี้ยมันตอบยากมากเลยเพราะว่ามันเป็นการแบบ mix and match กันมากๆของวัฒนธรรมด้วยนะครับอย่างแบบลายของตัวหลังอาร์เดโคหน่อยนะอาร์เดโคใช่ไหมครับพอมาเป็นที่พื้นอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีภาษาเรียกของมันอยู่ชิโนอองซาลีอยู่ในช่วงของล่าอาณานิคมที่แบบโปรตุเกสมาล่าอาณานิคมตามแบบเอเชียตามยุโรปก็จับมิกกันอะไรเงี้ยอันนั้นคือเป็นวิธีการที่เราใช้ในการแบบออกแบบว่าจะหยิบสิ่งไหนเข้ามานะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ต่อถึงการที่แบบมันอยู่ในแบบถ้ำมังกรจะคิดยังไงในภาพยนตร์จีนในสมัยเด็กๆที่เราดูเราจินตนาการถึงอะไรเงี้ยครับอย่างซีลิ่งเนี้ยน่าสนใจจะเป็นแผ่นกาวไนท์ซึ่งข้างในกรวงว่าก็จริงๆมันก็มีลักษณะที่คล้ายแผ่นสังกะสีแต่ว่ามันไม่ใช่สังกะสีแล้วก็เบาพอเราไปเคาะดูจะรู้เลยว่ามันเบามากแต่ความยากคือการพับกาวไนท์ให้เป็นคมกริบแล้วก็เนี้ยบอันนี้ยากครับอันนี้ช่างฝีมือไทยอีกเช่นกันแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเป็นโมดูลที่ต่อเนื่องกันไปนะครับอันนี้ก็เล่นกับไลท์ติ้งด้วยคือแต่จะเห็นว่าตัวไลท์ติ้งที่อยู่บนนี้มันจะเป็นลักษณะของ indirect light ในภาษาของออกแบบของแสงนะครับก็คือแสงมันจะไม่ส่องมาตรงๆมันจะส่องแล้วมันจะมีเหมือนบล็อกตรงนี้เป็นตัวกระจายแสงเหมือนไลท์บอกเวลาถ่ายรูปมันมีไลท์บอกซอฟต์บอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะแสงที่มันลงมามันจะเป็นแสงที่ออกแบบเนี่ยมันจะมีความนุ่มๆครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของแสงครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูอีก1ห้องบนชั้น2นะครับมีคุณเบียร์พามาดูอีก1ห้องบนชั้น2นะครับ
โอ้ห้องนี้คือเป็นห้องทำงานใช่ห้องทำงานครับโอ้แต่ว่าสีสันโดยรอบนี่ก็ไลติ้งน่าสนใจเลยครับอันนี้คอนเซปต์มันเป็นประมาณอะไรฮะก็จริงอยู่ในไซไฟเปรียบเทียบเหมือนแบบมอนิเตอร์ริงในยานแม่อย่างเงี้ยแบบคอกพิทยานแม่เหมือนคอกพิทยานแม่อะไรเงี้ยก็ Star Wars ก็เป็นรูปทรงประมาณนี้อะไรเงี้ยคือสามารถนึกได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือเรื่องรูปแบบเนี่ยเราไม่ได้ไปเอามาหรือเราไม่ได้ไปครอบมาหรืออะไรไม่ใช่มันก็เป็นจินตนาการของเราเป็นลักษณะเส้นแนวขวางซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเชลฟ์ในตัวด้วยไว้สำหรับแบบวางของต่างๆนานาครับแล้วก็สามารถที่จะนั่งทำงานได้หรือกระทั่งเรานั่งเอนหลังแล้วก็เหมือนดูหนังก็ได้ครับคือมันเหมือน True Face ได้สองด้านนะครับจะประมาณนั้นอันนี้ lighting ก็คือแบบเปลี่ยนซีนอะไรอย่างนี้ได้ใช่คือทั้งเซตทั้งหมดก็จะซีน lighting เปลี่ยนซีนได้หมดครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ใน Home Automation ด้วยสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ครับแล้วก็อีกจุดนึงก็คือด้านหลังตรงนี้ซึ่งจริงๆมันก็จะเชื่อมต่อลงไปเห็นส่วนของคอมมานด์ในด้านล่างด้วยก็เหมือนจะเป็นเหมือนแบบพื้นที่เหมือนกระจกยานมองห้องคอกพิทที่มองลงไปเห็นแบบการปฏิบัติงานอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นอย่างนี้มันสามารถครับก็สามารถที่จะทึบหรือว่าถ้าเราต้องการ private ก็ทึบแต่ถ้าอยากให้มันดูโปร่งโล่งอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดขึ้นมาได้ห้องนี้ถ้าเกิดว่าเรามองจากด้านล่างก็จะเห็นเลยว่ามันมีความยื่นออกมาเหมือนอย่างที่คุณเบียร์บอกเลยเป็นหอบังคับการหรือเป็นคอมพิวเตอร์เป็นมอนิเตอร์ริงใช่ครับตอนนี้เราก็ได้เห็นครบทั้งหมด4ชั้นแล้วนะครับทีนี้อยากจะให้คุณเบียร์พูดถึงเป็นประสบการณ์ก็ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่ากว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จมาเนี่ยมันน่าจะต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะมากๆแล้วก็สิ่งที่เราคุยกันประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือการที่เราจะสร้างสถาปัตยกรรมที่มันมีความเป็นศิลปะผสมผสานเข้ามาด้วยเนี่ยจริงๆเราก็ต้องให้เครดิตทั้งดีไซเนอร์เองแล้วก็ช่างด้วยนะครับใช่ครับจริงๆก็น่าจะต้องเครดิตสำหรับทุกภาคส่วนนี้ดีกว่าครับทั้งเจ้าของเองทั้งตัวสถาปนิกตัวโครงการตัวการตกแต่งช่างคือทุกภาคส่วนเนี่ยมีผลหมดในการที่จะผลักดันคือบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ของชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วมันเป็นของชิ้นที่ต้องทำงานกันหลายภาคส่วนร่วมมือกันอ่ะอย่างมากในการที่จะทำให้มันสำเร็จออกมาได้เงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างมากแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราได้อย่างแน่ๆคือคนไทยเก่งจริงๆทุกคนเขาทำอยู่บนทำสระว่ายน้ำปูกระเบื้องพื้นอย่างเงี้ยคือเขาทำของเขาอยู่แล้วอ่ะแต่มันไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ explore เมื่อเขามีพื้นที่ที่ได้ explore เขาก็ทำมันอย่างเต็มที่เนี่ยเราถึงได้เห็นสิ่งที่มันมหัศจรรย์แบบนี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษนะฮะเหมือนกับว่าสิ่งเดิมๆที่เขาทำอยู่อ่ะผมว่าดีอยู่แล้วแต่คุณเบียร์ก็ challenge มากขึ้นแล้วก็มันทำให้มันเกินขีดจำกัดของเขาขึ้นไปอีกนะฮะทำให้ผมว่าหลายๆแบรนด์หรือช่างหลายๆคนเองเขาอาจจะรู้สึกว่าฉันประเมินตัวเองไว้ประมาณนี้แต่สุดท้ายพอมันมีวิธีการที่เราผลักดันเพิ่มไปอีกกลายเป็นเขาก็เกินลิมิตมากขึ้นแล้วผมว่ามันก็มีหลายองค์ความรู้เลยในบ้านนี้ที่ก็น่าจะส่งต่อไปให้กับคนอื่นได้ดูต่อได้ใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักในการที่อยากให้เราได้คุยกันแล้วก็อยากเอาคอนเทนต์นี้ออกไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการให้คนรุ่นใหม่ๆเห็นถึงความสำคัญของการทดลองแล้วก็ให้เห็นความสำคัญของงานช่างสุดท้ายแล้วอ่ะต่อให้ออกแบบยังไงก็ตามอ่ะมันไปจบที่ผลักดันออกมาให้มันเป็นของจริงได้อย่างไรคือบางทีจุดเล็กๆตรงเนี้ยบางอย่างที่เห็นในเนี้ยมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีมันอาจจะเป็นแมคานิกมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาสามารถนำไปปรับใช้ชอบไม่ชอบนี่มันแล้วแต่คนที่จะมองแล้วแต่ว่าแน่ๆมันคือองค์ความรู้แน่ๆแล้วก็สิ่งนี้น่าจะส่งต่อคือต่อให้เราไม่ได้พูดออกไปเนี่ยช่างต่างๆก็ได้ส่งต่อดีเทลแบบนี้เทคนิคการทำแบบนี้เนี่ยไปสู่ explore ในงานของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ develop ร่วมกันครับ